โอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูฟี่คุณนะครับวันนี้อย่างที่เห็นในต้นคลิปนะจะเป็น6หนุ่มสายแฟร์กับ LV Soft Trunk ของเขานะครับก็คือเมื่อกี้มีการแพรมๆไปแล้วว่าหนุ่มๆเนี่ยสายแฟชั่นถ้าจะใช้กระเป๋า LV Soft Trunk เนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างก็เอามาให้ดูถึง6ลุคจุกๆกันนะครับก็ลองไปดูว่าเป็นยังไงกระเป๋าที่เราจะพูดถึงกันวันนี้คือกระเป๋าLouis Vuittonเนี่ยก็คือเขามีหลายรุ่นแหละแต่ว่ารุ่นที่ได้รับความนิยมหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ Virgil Abloh เขามาทำก็คือรุ่น Soft Trunk นะครับ Soft Trunk มันก็เป็นกระเป๋าที่เป็นหีบนิ่มมันก็จะเป็นกระเป๋าขึ้นทรงแบบเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็นิ่มๆหน่อยจะค่อนข้างมีราคาสูงเพราะว่ามันทำยากมั้งก็วันนี้เราจะมาดูตระกูล Soft Trunk ทั้งหมดนะครับเป็นกระเป๋าที่พอมันเป็นทรงปุ๊บแล้วมันมีความ LV ผมว่ามันเป็นกระเป๋าที่มันไม่ได้ชิลนะมันมีความแบบเป็นสตรัคเจอร์เป็นรูปทรงฉะนั้นแนวการแต่งตัวเนี่ยก็จะไม่ได้ชิลมากแต่ว่าวันนี้เราก็ลองอะแดปดัดแปลงมาแต่งกับลุคต่างๆถึง6ลุคก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไงมาดูใบแรกกันก่อนใบนี้คือ Soft Trunk รุ่นปกตินะครับไซส์มันก็จะเป็นไซส์เนี้ยค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะแต่ว่า Material อันนี้มันเป็น Material ที่เป็น Monogram See-through หรือว่าถ้าในวงการเขาจะเรียกว่า Mesh Monogram Mesh มันก็จะมีความแบบตะข่ายหน่อยใสๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นรุ่นพิเศษน่าจะเป็น Fall Winter ปีแบบสักปีหนึ่งมันจะไม่ได้ละ19ประมาณเนี้ยก็ราคาแพงผมซื้อจาก Emporium น่าจะประมาณ150,000-160,000อ่ะ Soft Trunk มันค่อนข้างแพงนะครับคือมันจะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็แบบซอฟต์นิดนึงก็จะแบบนุ่มๆนิ่มๆหน่อยข้างในก็ไม่มีอะไรก็จะโล่งๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเอ่ยไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันจะมาพร้อมกับสายแล้วก็สายเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนโซ่อย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมเป็นโซ่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบสามารถถอดสายได้ในการปลดอันนี้ออกมาปลดได้ละเห็นไหมก็เป็นไซส์ที่ใหญ่ผมว่ามันแอบใหญ่ไปหน่อยนะสำหรับผู้ชายที่ตัวไม่ได้สูงมากแบบผมเงี้ยผมสูง173นะครับผมว่าใช้ได้แต่ว่าก็อาจจะเทอะทะไปหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเป็นมินิซอฟต์ทรังก์เดี๋ยวเรามาดูกันน่าจะดีกว่านี้ถ้ามาดูลุคที่เราแต่งกันไปเมื่อกี้เนี่ยมันคือหนุ่มพาสเทลสายชิลก็จะสังเกตว่าคือกล่องรุ่นนี้มันไม่ชิลใช่ไหมครับแต่ว่าเมชมันชิลคือมันมีความแบบตะข่ายชิลๆหน่อยฉะนั้นเนี่ยลุคที่ผมใส่หนุ่มพาสเทลสายชิลผมก็จะเลือกใช้เสื้อที่เป็นเสื้อตะข่ายจะได้มีความชิลๆคล้ายกับวัสดุของกระเป๋านะครับแล้วก็คือสีดำสีดำมันไม่ชิลถูกป่ะผมก็เลยพยายามใส่สีพาสเทลโดยการแอดสีขาวแอดกางเกงสีฟ้าอ่อนนั้นของ Uniqlo นะครับ Ankle Pant เนาะแล้วก็ใส่หมวก LV หมวกแก๊ป LV ที่มันเป็นสีฟ้าเข้ากับกางเกงมันก็จะได้แบบเสริมความชิลขึ้นมาแล้วก็เพิ่มแบบความชิลโดยการใส่รองเท้า Loewe Espadrille นะไม่รู้มีใครสังเกตเห็นหรือเปล่าอันนั้นก็คือหนุ่มพาสเทลสายชิลนะครับกับกระเป๋า LV Soft Trunk Mesh นะฮะลุคถัดมาเป็นหนุ่มเกาหลีสายลักชัวรี่หนุ่มเกาสายลักชูนะครับก็จะมาพร้อมกับกระเป๋ามินิซอฟต์ทรังก์รุ่นนี้อันนี้ก็คือซอฟต์ทรังก์แต่ว่าเป็นมินิก็จะรุ่นเล็กกว่าถ้าเทียบไซส์กันมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าวางตรงกันนะซอฟต์ทรังก์ก็จะใหญ่กว่าสูงกว่ายาวกว่าอะไรเงี้ยผมว่าไซส์นี้กำลังดีเลยผู้ชายคนเอเชียใช้ได้แล้วก็ผู้หญิงก็ใช้ก็น่ารักนะครับมินิซอฟต์ทรังก์เนี่ยมันก็จะเป็นแบบมาพร้อมกับโซ่อย่างเงี้ยแล้วก็มีซิปอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเสมอก็จะรูดออกได้อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่อะไรกระจุกกระจิกได้แต่ก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอกตัวกระเป๋าจะเป็นซิปเดียวคือถ้าเป็นซอฟต์ทรังก์เมื่อกี้ซิปมันจะเป็นดับเบิลซิปแต่อันนี้มันจะเป็นซิปอันเดียวเห็นไหมมันก็จะรูดด้านเดียวเพราะว่ากระเป๋ามันเล็กข้างในก็จะโล่งๆนะมีพาร์ติชัน1อันรุ่นนี้เป็นโมโนแกรม Legendary ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
น่าจะแบบปี19เหมือนกันมั้งมันก็จะมีความแบบเป็นลายโมโนแกรมใช่ไหมคลาสสิกแต่ว่าคลิปกับโลหะมันจะมีความเป็นแบบเอชโกลแบบทองเก่าๆหน่อยอันนี้มันก็จะมีความลักชัวรี่สายเนี่ยก็จะเป็นสายโซ่ทองสีหนังคาวไฮอย่างเงี้ยฉะนั้นผมก็เลยเอามาแมทช์ลุคเป็นหนุ่มเกาสายลักชูก็คือมีความใส่เสื้อฮูดดี้ที่เป็นตาข่ายซีทรูนิดนึงก็จะมีความเกาหลีหน่อยแล้วก็กางเกงขาใหญ่พริ้วหน่อยอันนั้นคือกางเกงของ 3.3 ฟิลคลิปเป็นเหมือนเสื้อนะครับยี่ห้อเดียวกันก็จะแบบมีความเกาหลีใช่ป่ะแล้วก็ลักชัวรี่เนี่ยมันก็คือมาจากความทองของกระเป๋าอะเสื้อกับกางเกงมันมีความเป็นเกาหลีแล้วก็ลักชัวรี่มีความมาจากกระเป๋าก็เลยเป็นหนุ่มเกาสายลักชูใส่รองเท้าเป็นรองเท้าสลิปเปอร์ LV นะครับมันก็จะมีความเป็นแบบส้นบางๆแล้วก็แบบสวมได้เลยแบบไม่ต้องใส่ถุงเท้ามีความเป็นหนังกราบมีโลโก้ LV เนี่ยมันจะมีความแบบลักชัวรี่ขึ้นมาอันนี้ก็คือหนุ่มเกาสายลักชูถัดมาก็จะเป็นหนุ่มเพปซี่สายอินดี้ใช่ไหมก็คือใบนี้อันนี้คือมินิซอฟต์ทรังก์เหมือนกันถ้าเหมือนกับใบเมื่อกี้เลยรุ่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้เป็น Limited Edition เป็นหลุยส์วิตตอง X กับ Nico LVX กับ Nico อันนี้เป็นคอลเลคชันแรกมันก็จะมีความเป็นลายแบบลายโมโนแกรมอันนี้ครับแล้วก็ผสมกับไจแอนท์ดามิเย่เนี่ยดามิเย่เป็นลายตารางใช่ไหมโมโนแกรมเป็นลาย LV ก็จะเป็นแบบมาผสมกันแล้วเขาก็จะทำเป็นแบบเมลติ้งตรงเนี้ยเมลติ้งอันนี้ก็คือของ Nicoนะโลหะก็จะเป็นโลหะแบบสีดำอ่ะผมว่ามันมีความเซอร์มีความอินดี้หน่อยตามสไตล์นิโก้นะ Human Made ก็คือเพลพี่เนี่ยก็คือว่ามีความแบบเขาจะใส่เสื้อแบบเข้าชุดกันใช่ป่ะผมก็เลยเลือกเสื้อชุดนอนพาจามัสของโปโลราฟลอเรนที่มันมีความเป็นลายเพลทสีเขียวสีน้ำเงินคือเพลพี่มันจะมีความแบบเข้าชุดไงฉะนั้นชุดนอนเสื้อนอนกับกางเกงนอนก็เข้าชุดกันลายเพลทแล้วก็สีสันแบบคุมโทนนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นความเพลพี่แล้วก็รองเท้าไม่รู้มีใครสังเกตเห็นหรือเปล่ารองเท้าของลุคเนี้ยก็จะเป็นบาเลนเซียกาที่เป็นเหมือนแบบไฮท็อปอะครับเหมือนเป็นทรงคอนเวิร์สอะมันก็จะมีความอินดี้ขึ้นไปอีกฉะนั้นนี่ก็คือลุคที่3นะหนุ่มเพลพี่ใส่อินดี้ลุคถัดมาเป็นลุคแบบหนุ่มน้อยสายสตรีทไม่รู้จำกันได้ไหมก็คือเป็นกระเป๋าใบนี้อันนี้ก็เป็นซอฟต์ทรังก์แต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตนะครับมันจะเป็นทรงอีกทรงหนึ่งแล้วมันก็จะมีหูจับตรงเนี้ยนะมันชื่อว่า handle คือแปลว่าหูจับ handle soft trunk นะก็จะมีออกมาหลังๆแหละแล้วก็จะมีสายแต่สายจะไม่มีโซ่รุ่นนี้มันจะไม่มีโซ่นะ handle soft trunk ก็จะเป็นทรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นโมโนแกรมมิเรอร์น่าจะเป็น for winter 19ก็จะมีความแบบสะท้อนแสงเหมือนกระจกหน่อยอะผมว่ามันมีความสตรีทมากๆอ่ะล้ำหน่อยสตรีทมากๆก็เลยใส่โอเวอร์ไซส์ทีเชิ้ตใช่ป่ะ Balenciaga ลายซิมสันตัวใหญ่ๆแล้วก็ใส่กับกางเกงยีนขายใหญ่ๆนั้นน่าจะเป็นของสยามมั้งแบรนด์ ASAP อะไรเงี้ยก็จะมีความลุคสตรีทแล้วก็ใส่รองเท้า LV sneaker ไม่รู้ใครสังเกตทันไหมนะเป็นสนิเกอร์สีขาวใช่ไหมครับแต่ว่าขอบข้างหลังอ่ะมันจะมีความเป็นสีเงินก็จะเข้ากับอันนี้แล้วก็ใส่บินนี่คือแบบหมวกถักไหมพรมนะจริงๆมันไว้ใช้กับหน้าหนาวแหละแต่ว่าเราเป็นสายแฟร์แล้วก็มาใส่คือบินนี่ใส่แล้วมันจะให้ความแบบความสตรีทยิ่งขึ้นไปอีกอ่ะก็เลยเป็นหนุ่มน้อยสายสตรีทนะ ลุคถัดมาเป็นกระเป๋าใบนี้อันนี้คือ soft trunk briefcase ก็คือเป็นกระเป๋า briefcase แหละแต่ว่ามันทรง soft trunk นะครับอันนี้คือลายโมโนแกรม eclipse อันนี้ไม่เกี่ยวกับกระเป๋าอันนี้คือน้องวิเวียนเป็นชามห้อยกระเป๋าสีม่วงนะครับผมว่ามันมีความแบบวิเวียนมีความสีดำแล้วมันก็เข้ากับกระเป๋าก็เลยมาห้อยนะโอเคอันนี้คือกระเป๋า soft trunk briefcase นะครับมันก็จะเป็นกระเป๋าใส่เอกสารทำงานแหละทรงแบบถือนะแล้วมันก็จะมีหูหิ้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีสายเอาไว้ shoulder bag ได้แต่ผมว่าถือจะดีกว่านะฉะนั้นลุคที่มาแมทช์กับกระเป๋าใบนี้ก็จะแต่งตัวแบบเรียบร้อยดูภูมิฐานนิดนึงเพราะว่าเราต้องการแบบความน่าเชื่อถือใช่ไหมก็จะใส่เชิ้ตสีขาวเป็นแบบ must have item ที่ผู้ชายทุกคนควรมีนะครับแล้วก็ใส่เบเซอร์สีดำเพื่อเพิ่มความแบบเป็นทางการมากขึ้นแจ็คเก็ตตัวเมื่อกี้คือสีดำเบเซอร์เนี่ยเป็นของแซงลองนะครับไม่ใช่ LV นะแล้วก็
ใส่กับกางเกงผ้าสแลกอันนั้นผมใส่แบรนด์สเปานะของเกาหลีนะครับมันก็จะขาแบบไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ขาไม่ได้สลิมอ่ะก็จะแบบพลิ้วๆหน่อยอะไรเงี้ยใส่กับรองเท้าหนังบูทสีดำของแซงโอลองที่เป็นเชลซีบูทนะก็จะมีความทำให้เป็น total look มีความแบบทางการเรียบร้อยใส่รองเท้าหนังแต่ว่าเราใช้กระเป๋า LV มันก็ต้องแฟชั่นระดับหนึ่งนะก็เลยใส่แว่นใสตัดแสงสีฟ้าครับของ LV ที่เป็นรุ่นว่า Millionaire นะมันก็จะแบบขับความเป็นแฟชั่นขึ้นมาอีกถึงแม้ว่าเราจะใส่เชิ้ตขาวใส่เบรเซอร์คลุมอ่ะแต่ว่ามันก็จะมีความสายแฟร์ผมค่อนข้างชอบนะจะถือก็ได้หรือว่าจะโชลเดอร์ก็ได้ก็จะทำให้แบบความแฟร์หนักขึ้นมากก็ไปลองดูกันได้นะครับอีกลุคนึงเนี่ยเป็นลุคหนุ่มเซอร์สายผจญภัยคือจะมีความใส่เป็นเสื้อเบรเซอร์ซาฟารีนะมาจับคู่กับกระเป๋าใบนี้อันนี้เป็นซอฟต์ทรังก์แต่ว่าเป็นซอฟต์ทรังก์แบ็คแพ็คมันคือจะเป็นเป้อันนี้คือคอลเลกชันเดียวกันกับคอลเลกชันนี้ออกมาพอๆกันตอนนั้นอะแต่ว่าอันนี้เป็นมินิซอฟต์อันนี้เป็นแบ็คแพ็คอันนี้เป็นaccessory ผมมาตกแต่งผมรู้สึกว่ามันเข้ากันดีนี่คือNico LV เหมือนกันก็เป็นเป้ที่เป็นทรงแบบทรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยก็แนวความเป็นเป้มันมีความเป็นแบบนักเดินทาง traveler อยู่แล้วอ่ะก็เลยเอามาตีความใส่เป็นแบบหนุ่มเซอร์สายผจญภัยมีความเซอร์ใช่ป่ะใส่ซาฟารีแจ็คเก็ตอันนั้นคือซาฟารีแจ็คเก็ตของซาร่ามีความเป็นสีเขียวขี้ม้าใช่ไหมแล้วก็ใส่กับกางเกงที่เป็นสีแบบน้ำตาลหน่อยลายลูกฟู่แล้วก็รองเท้าไม่รู้ทุกคนสังเกตไหมเป็นรองเท้าบูทที่เป็นหนังกราบสีน้ำตาลของแซงรองเหมือนกันนะครับก็จะทำให้ลุคมันมีความเป็นแบบเหมือนอารมณ์อินเดียนาโจนอะลุยๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าผมใส่แว่นที่เป็นแว่นทอมบราวน์ไม่รู้คนจะสังเกตไหมนะเป็นแว่นแบบแว่นใสที่เป็นกรอบสีดำบางๆหน่อยมันก็จะทำให้มันดูแบบแฟร์ขึ้นมาไม่ใช่เป็น traditional แบบนักผจญภัยธรรมดานะครับแล้วก็ใส่เสื้อข้างในเป็นเสื้อสีชมพูที่มันมีลายเป็นเสื้อเชิ้ตสีชมพูมันก็จะแบบแฟร์นะแล้วก็ใช้กระเป๋า LV Backpack ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือกระเป๋า LV Soft Trunk เป็นกระเป๋าที่ไม่ชิลเลยแต่ว่าเราก็เอามาทำลุคให้มันสนุกสนานขึ้นแบบเป็นหนุ่มสายแฟร์กับ LV Soft Trunk ของเขาทั้งหมด6ใบก็หวังว่าจะชอบกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ที่เป็นแบบแนะนำเรื่องแฟชั่นเรื่องแบรนด์ไลฟ์สไตล์หรือว่า Luxury Travel ต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Luffy Cool ของผมด้วยนะครับแล้วก็ไปคอยดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไปแล้วจ้ะวันนี้บ๊ายบายวันนี้เราจะมาพูดถึงกระเป๋ารุ่นซิกเนเจอร์ของแบรนด์ Dior นะชื่อรุ่นว่า Saddle เปรียบเทียบกันแหละให้เห็นกันไปเลยว่า Saddle ผู้ชายกับ Saddle ผู้หญิงเนี่ยมันเป็นยังไงใครชนะกันใบนี้มันคือแบบแต่งตัวสนุกแล้วก็เปรี้ยวมากแต่ว่าใส่อะไรไม่ได้เลย